หลายคนคงมีคำถามว่าอีกนานแค่ไหนประเทศไทยจะกลับมาเหมือนเดิมจะเร็วหรือช้าอยู่ที่เราช่วยกันธนาคารกรุงไทยพร้อมจะช่วยเหลือและฟื้นฟูเพื่อให้ความสุขกลับสู่สังคมไทยให้เร็วที่สุด